ประโยชน์ของข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อนจะประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตเบต้าแคโรทีนวิตามินซีแคลเซียมเส้นใยอาหารฟอสฟอรัสเป็นสารประกอบกับแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟันช่วยให้การหลั่งน้ำนมเป็นไปตามปกติช่วยสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อรวมกับธาตุอื่นรักษาสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกายถ้ากินข้าวโพดอ่อนเป็นประจำจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันเส้นเลือดแข็งตัวช่วยย่อยอาหารลดอาการบวมน้ำรักษาโรคไตอักเสบเรื้อรังโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงปัสสาวะอักเสบเรื้อรังและจมูกอักเสบเรื้อรังช่วยบำรุงหัวใจทำให้เจริญอาหารกระตุ้นให้กระเพาะและลำไส้ทำงานได้ดีอีกด้วยนอกจากประโยชน์และสรรพคุณในรูปของอาหารแล้วข้าวโพดยังมีประโยชน์ในอุตสาหกรรมเครื่องอุปโภคหลายชนิดเช่นทำสบู่น้ำมันใส่ผมน้ำกระดาษผ้าตลอดจนฝักใบลำต้นยังนำมาใช้ทำผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างอาทิปุ๋ยวัตถุฉนวนไฟฟ้าสั่งข้าวโพดแห้งยังใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มได้ข้าวโพดมีสรรพคุณทางยาอาทิช่วยบำรุงร่างกายหัวใจปอดขับปัสสาวะและนำมาพอกรักษาแผล